ร้อยครับนี่ครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับอุ้ยใหญ่ครับเอาขึ้นเลยครับก้อนใหญ่เลยนะครับนี่โดนจนได้ครับตีไปตีมาโดนจนได้แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งปากเช้านี้ครับโอ้ยขึ้นไปข้างบนดีกว่าครับข้างล่างอันตรายครับเดี๋ยวล่วงน้ำครับว่านเลยคุณไม่คน กล้องกันนะครับปากยากครับ หมายก็เป็นหมายข้างทางครับเป็นบึงนะครับเป็นบึงนะครับตาเข้ามาเช็ครอบครับเดี๋ยวครับหาที่ปักกล้องครับดินมันแข็งครับข้างล่างก็กลัวจะล่วงน้ำนะครับฮึบโอเคนี่ครับปลาช่อนช่อนใหญ่เลยครับช่อนใหญ่เลยนะครับตอนนี้ไซส์โลขึ้นแน่นอนครับกัดเสือใหญ่นะครับใส่เสือใหญ่ครับกบสายตรงชุมแพครับขนาด 4.3 เซนนะครับหมายเป็นหมายบึงธรรมชาตินะครับหากินกันได้นะครับเป็นบึงสาธารณะนะครับช่อนใหญ่เลยครับผมตีตื้ออยู่พักนึงครับเนี่ยฮะก็คือหมายตรงนี้มันจะเป็นขาหล่ายเยอะนะครับคือกบกระโดดใช้ไม่ค่อยได้ผลนะครับที่ใช้ได้ผลก็มีเป็นกบที่เป็นแอคชั่นสายนะครับแอคชั่นสายหน้านะครับที่จริงจะใช้หยดน้ำก็ได้นะครับแต่หยดน้ำผมตัวมันเล็กครับมันเล้าไม่ค่อยดีครับปลามันอยู่ในสาหร่ายครับเลยใช้เสือใหญ่นะครับเล้าครับเล้าไปเรื่อยๆครับหมายก็เป็นสาหร่ายครับกระบะเยอะมากครับนี่ครับสาธารณะจริงๆครับนี่ลุงเขาก็มาเก็บลอกนะครับลุงได้กี่ตัวแล้วได้ตัวเดียวครับนี่ครับกบโต้งชุมแพครับผมสุดยอดมากครับ